ลองจินตนาการถึงโลกที่เจริญรุ่งเรืองมีการค้าขายข้ามทวีปมีสัญญาสันติภาพและมีมหาอำนาจที่ดูเหมือนจะครองโลกไปตลอดกาลนี่ไม่ใช่โลกปัจจุบันครับแต่นี่คือโลกเมื่อ 3,200 ปีก่อนในยุค Late Bronze Age อียิปต์กำลังสร้างมหาพีระมิดชาวฮิตไทครองอนาโตเลียชาวไมซิเนียนสร้างตำนานสงครามกรุงทรอยทุกอย่างดูมั่นคงแต่แล้วภายในเวลาแค่ชั่วอายุคนเดียวประมาณ 50 ปีทุกอาณาจักรที่ผมพูดถึงล่มสลายหายไปพร้อมกันเมืองใหญ่ถูกเผาอารยธรรมถอยหลังเข้าสู่ยุคมืดหรือ Dark Age นานนับศตวรรษอะไรคือสาเหตุมนุษย์ต่างดาวโรคระบาดหรือสงครามวันนี้เราจะมาไขปริศนาคดีฆาตกรรมอารยธรรมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กันครับก่อนจะเข้าใจการล่มสลายเราต้องเข้าใจก่อนว่าพวกเขารวยกันได้ยังไงยุคนั้นคือยุคสำริดสำริดเปรียบเสมือนน้ำมันในยุคนี้ครับใครมีสำริดคือมีอำนาจแต่ปัญหาคือทองแดงหาได้ง่ายแต่ดีบุกหายากมากต้องขนมาจากอัฟกานิสถานผ่านพ่อค้าคนกลางหลายทอดนั่นหมายความว่าอาณาจักรเหล่านี้พึ่งพากันและกันอย่างมหาศาลอียิปต์ขาดฮิตไทไม่ได้ไมซีเนียนขาดการค้ากับตะวันออกไม่ได้นี่คือโลกาภิวัตน์ยุคแรกของโลก Ancient Globalization ซึ่งเป็นจุดแข็งแต่ในขณะเดียวกันมันก็คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดตลอด100 ปีนักประวัติศาสตร์ชี้นิ้วไปที่ตัวร้ายกลุ่มเดียวคือ The Sea Peoples หรือชนเผ่าจากทะเลจารึกอียิปต์บอกว่าไม่มีดินแดนไหนต้านทานพวกมันได้ฮิตไทล่มสลายไมซีเนียนพังพินาศเพราะกองทัพปริศนานี้แต่เดี๋ยวก่อนครับหลักฐานใหม่ชี้ว่าพวกเขาไม่ได้มาแค่เพื่อปล้นแต่เกวียนของพวกเขาเต็มไปด้วยผู้หญิงเด็กและข้าวของเครื่องใช้นี่ไม่ใช่กองทัพผู้รุกรานแต่คือผู้ลี้ภัยขนาดมหึมาคำถามคือพวกเขาหนีอะไรมาอะไรที่น่ากลัวกว่ากองทัพอียิปต์จนทำให้คนนับแสนต้องทิ้งบ้านเกิดผู้ลี้ภัยเหล่านั้นอาจหนีสิ่งนี้มาครับนักธรณีวิทยาพบว่าในช่วงปี 1225 ถึง 1175 ก่อนคริสต์ศักราชเกิดปรากฏการณ์พายุแผ่นดินไหวคือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่กระตุ้นให้เกิดครั้งต่อไปต่อเนื่องกันเป็นทอดๆถล่มเมืองทรอยไมซินีและอูกานิตจนราบเป็นหน้ากลองสำร้ายไปกว่านั้นข้อมูลจากเรนูพืชหรือ Pollen Analysis ยืนยันว่าเกิดภัยแล้งยาวนาน 300 ปีหรือ Mega Drought ฝนไม่ตกพืชผลตายเมื่อเมืองพังเพราะแผ่นดินไหวและไม่มีอาหารกินประชาชนก็เริ่มอดอยากและนั่นนำไปสู่ฟางเส้นสุดท้ายนี่คือหัวใจของเรื่องนี้ครับภัยแล้งอย่างเดียวล้มอียิปต์ไม่ได้แผ่นดินไหวอย่างเดียวล้มฮิตไทไม่ได้แต่เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Systems Collapse ระบบเศรษฐกิจที่ซับซ้อนและพึ่งพากันหรือ Interconnectedness กลายเป็นกับดักเมื่อพ่อค้าส่งดีบุกไม่ได้เพราะสงครามราคาสินค้าพุ่งสูงเกิดเงินเฟ้อรัฐเก็บทับภาษีไม่ได้ไม่มีเงินจ้างทหารพอ Sea Peoples บุกมาก็ไม่มีใครป้องกันเมืองประชาชนลุกฮือเผาทำลายวังตัวเองหลักฐานทางโบราณคดีพบชั้นขี้เถ้าในหลายเมืองที่ไม่ได้เกิดจากผู้รุกรานภายนอกแต่เกิดจากการจลาจลภายในมหาอำนาจไม่ได้ถูกฆ่าตายจากข้างนอกแต่ล่มสลายจากข้างในเพราะระบบมันรับมือวิกฤตซ้อนวิกฤตไม่ไหวครับปี 1177 ก่อนคริสต์ศักราชสอนให้เรารู้ว่าอารยธรรมไม่ได้ล่มสลายด้วยสาเหตุเดียวและความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนถาวรโลกยุค Bronze Age พังทลายเพราะมันซับซ้อนเกินไปและเชื่อมโยงกันมากเกินไปจนขาดความยืดหยุ่นลองหันมามองโลกปัจจุบันของเราที่มีทั้ง Climate Change โรคระบาดและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์คำถามคือเรากำลังเดินซ้ำรอยประวัติศาสตร์อยู่หรือเปล่าและถ้าวันหนึ่งระบบ Supply Chain ของเราขาดสะบั้นลงเราจะรอดไหมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ